เห็นค่าแทนคุณพระอาจารย์อาทิตย์อธิปัญโยเห็นค่าสละได้แม้ชีวิตมีครอบครัวหนึ่งได้ให้กำเนิดเด็กน้อยขึ้นมาเด็กคนนั้นเกิดมามีอวัยวะไม่ครบเขามีหูแค่เพียงข้างเดียวแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะพ่อกับแม่ก็เลี้ยงเขาได้อย่างดีเหมือนเด็กทั่วไปแต่เมื่อพอเข้าโรงเรียนประถมมักจะโดนเพื่อนล้อว่าไอ้เด็กไม่มีหูและพอเข้ามัธยมเพื่อนก็ล้ออีกเช่นกันว่าไอ้เด็กไม่มีหูเด็กคนนี้รู้สึกว่าการมีหูข้างเดียวนั้นเป็นปมด้อยเขาจึงมักจะมีคำถามกับพ่อและแม่ประจำว่าทำไมผมเกิดมาไม่มีหูเมื่อเข้าเรียนมหาวิทยาลัยพ่อก็ได้แจ้งข่าวกับเขาว่ามีผู้มีอุปการะคุณมีความปรารถนาดีบริจาคหูให้กับลูกเขาดีอกดีใจมากนึกสงสัยว่าใครเป็นคนที่จิตใจดีขนาดนั้นเขาถามชื่อแท้กับพ่อก็บอกว่าตามกฎของการแพทย์แล้วเขาไม่เปิดเผยชื่อของคนที่บริจาคอวัยวะและปรากฏว่าเขาได้ทำการผ่าตัดอวัยวะหูของเขาแล้วก็ไม่มีปฏิกิริยาต่อต้านอะไรจากร่างกายทำให้หูติดผนึกเป็นอย่างดีในเวลาไม่ช้าหลังจากนั้นเด็กหนุ่มคนนี้ได้ไปเรียนอยู่เมืองนอกมีความภูมิอกภูมิใจมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นเรียนจบมาทำงานได้เงินเดือนสูงและส่งให้พ่อแม่แต่แล้ววันหนึ่งแม่ของเขาได้ตายอย่างกระทันหันในงานศพวันแรกพ่อได้บอกกับเขาว่าก่อนที่ลูกจะทำสิ่งอื่นใดในงานศพขอให้ลูกได้เอาหวีไปหวีผมให้แม่หน่อยนะเด็กหนุ่มทำอย่างเต็มใจได้ไปหวีผมให้คุณแม่แต่เมื่อเขาหวีผมไล้ไปนั้นเขาก็พบอะไรบางอย่างว่าข้างใบหน้าหนึ่งของแม่นั้นไม่มีหูซึ่งมันเป็นข้างเดียวกับที่ตัวเขาเคยไม่มีสิ่งที่เขาระลึกได้อย่างเดียวก็คือว่าหูที่อยู่บนหน้าข้างหัวของเขาก็คือหูของแม่เขานั่นเองมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจถึงความกล้าเสียสละของคนเป็นแม่เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ภาคใต้เป็นเรื่องเด็กคนหนึ่งที่มักจะอายเสมอเมื่อมีใครพูดถึงแม่ของเขาเมื่อเวลามีงานวันแม่ที่ต้องเชิญแม่มาโรงเรียนเขามักจะเหนียมอายมากกลัวเพื่อนจะล้อวันหนึ่งคุณครูให้ลงรายชื่อว่านักเรียนคนไหนที่คุณแม่สามารถจะมาโรงเรียนได้บ้างในวันแม่ที่จะถึงนี้ปรากฏว่ามีเขาคนเดียวที่ไม่ได้ลงชื่อว่าจะมาหรือไม่มาแต่อย่างใดคุณครูรู้สึกผิดปกติจึงโทรศัพท์ไปที่บ้านถามคุณแม่เขาว่าจะมาร่วมงานเพื่อเด็กชายคนนี้ได้ไหมคุณแม่ไม่ได้รับปากแต่ว่าเธอจะขอไปที่โรงเรียนเพื่อพบครูคุณแม่เด็กชายมาถึงที่โรงเรียนพร้อมกับร่างกายที่ไม่สมประกอบคือแขนขวาหายไปข้างหนึ่งนั่นเองทำให้คุณครูรู้ทันทีว่าทำไมเด็กไม่อยากให้แม่มาแต่เมื่อได้สนทนากับแม่เด็กแล้วเธอได้เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์หนึ่งซึ่งสะเทือนใจมากว่าครั้งหนึ่งเธอกับลูกชายไปเที่ยวกันที่บ่อกุ้งแห่งหนึ่งตอนนั้นเด็กน้อยอายุเพียง 7-8 ขวบเท่านั้นคนเป็นพ่อเดินไปข้างหน้าเด็กชายเดินตามมาปรากฏว่าเด็กก้าวพลาดตกไปในบ่อกุ้งที่มีกังหันผันน้ำกำลังทำงานอยู่แรงผันน้ำได้ดูดลูกเธอเข้าไปแต่ขณะที่เด็กน้อยใกล้จะถูกกังหันดูดนั้นหัวอกคนเป็นแม่อย่างเธอได้ใช้สัญชาตญาณบางอย่างที่เร็วมากเธอกระโดดลงไปในน้ำเอาแขนขวาของตัวเองบังตัวลูกไว้จนแขนของเธอเข้าไปติดในกังหันน้ำทำให้เครื่องหยุดเดินลูกไม่เป็นอะไรแต่แม่ต้องเสียแขนข้างหนึ่งไปเมื่อครูได้ฟังเรื่องนี้จบครูเลยบอกว่าคุณแค่มาในวันแม่แล้วกันครูจะจัดการทุกอย่างเองตกเย็นก่อนเลิกเรียนในวันนั้นคุณครูเข้าไปในห้องเรียนแล้วเล่าเรื่องคุณแม่ผู้เสียสละพร้อมทั้งได้บอกความจริงกับนักเรียนว่าพวกเธอเชื่อไหมว่าคุณแม่คนนั้นก็คือแม่ของเพื่อนของเราในห้องนี้เองและก็ถามต่อว่า
พวกเธอจะมีความชื่นชมและภูมิใจในคุณแม่คนนั้นและเพื่อนของเธอที่แม่ของเขากล้าหาญเช่นนี้ไหมเพื่อนทุกคนยกมือแสดงพร้อมกันหมดว่าภูมิใจในแม่ของเด็กคนนี้ทันใดนั้นเองเด็กน้อยผู้มักอายเรื่องของแม่ก็ร้องไห้ออกมาเพราะไม่นึกว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเขารู้สึกว่าเขามีปมด้อยอายเพื่อนแต่วันนี้คุณครูได้สะกิดหัวใจให้เขาเห็นแล้วว่าความจริงเขาน่าจะรู้สึกภูมิใจที่มีแม่ที่ประเสริฐสุดกล้าสละไม่เว้นแม้แต่ชีวิตและต้องสูญเสียอวัยวะไปเพื่อเขาได้อาตมาเชื่อมั่นว่าคนเป็นแม่กล้าสละแม้กระทั่งชีวิตได้เพื่อคนที่เธอรักกรณีตัวอย่างในเรื่องนี้อาตมานำมาเล่าเพื่อสะกิดใจให้เห็นว่าคนเป็นแม่มีความเสียสละได้แม้กระทั่งอวัยวะหรือแม้กระทั่งชีวิตเพื่อบุคคลอันเป็นที่รักดั่งดวงใจขอให้พวกเราดูสิว่าท่านมีคุณกับชีวิตเราขนาดไหนแมส FM ร่มธรรมร่มใจ